เรื่องย่อสงครามหมอลำทางช่องวัน31ทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสเวลา 19 นาฬิกาตอนที่ 13 วายุและแอนนามาค้นที่ห้องนอนของชวินระหว่างนั้นชวินก็มาตามวายุกับแอนนาจึงเข้าไปซ่อนในตู้เสื้อผ้าเมื่อชวินหาวายุไม่เจอเขาจึงหยิบปืนแล้วกลับมาที่งานคอนเสิร์ตสาวน้อยเพชรบ้านแพงวายุและแอนนาหาไม่เจอเลยมาที่งานคอนเสิร์ตป้องจึงตามแอนนาไปร้องเพลงแต่ไอดินกับเจเทืองก็เอาไอมาส่งคืนที่วงของชวินและพระแพงยืนยันว่าไม่รู้จักไอพิมพ์ดาวโทรมาหาชวินเรื่องของไอแต่ชวินยืนยันว่าเขาไม่ได้ส่งสายสืบเข้าไปชวินจึงให้พาไอเข้าไปก่อนเดี๋ยวเขาจะสอบปากคำไอเองมิกกี้และบิวจิจึงพาไอเข้ามาเมื่อหลับตาคนมิกกี้ก็ด่าว่าไอที่ทำแผนแตกพาแพงเข้ามาก็ตบหน้าไอและไล่ออกพาแพงกำลังจะจ่ายเงินให้ไอวายุก็เข้ามาสอบถามว่าสอบได้ความยังไงบ้างพาแพงจึงบอกว่ากำลังจะพาส่งตำรวจวายุจึงฆ่าโทษว่าใครทำร้ายพิมพ์ดาวเขาจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเมื่อไอดินกลับมาก็สอบถามกับคำล่าว่าตอนที่แม่อยู่ที่วงสนิทกับผู้ชายคนไหนบ้างคำล่าและทุกคนจึงตกใจที่ไอดินไม่รู้ว่าใครคือพ่อของเขาชวินสั่งลูกน้องให้ไปจัดการวงอีสานนครศิลป์แต่พระแพงบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็จัดให้หนักพระแพงจึงโทรไปให้ทัดจัดการให้ป้องที่แอบฟังอยู่จึงรีบมาบอกวายุที่วงอีสานนครศิลป์พิมพ์ดาวกำลังขึ้นร้องเพลงทัดก็พาตำรวจมาจับพิมพ์ดาวข้อหาละเมิดลิขสิทธิ์เพลงทัดกับพิมพ์ดาวเถียงกันตำรวจจึงเชิญทั้งหมดไปที่โรงพักวายุจึงรีบตามมาช่วยพิมพ์ดาวที่โรงพักพิมพ์ดาวไม่ยอมคุยตกลงกับทัดชวินกับพระแพงก็เข้ามาและมาคุยกับพิมพ์ดาวเองสุดท้ายพิมพ์ดาวพีรชาชวินและพระแพงก็ไม่มีใครยอมใครตำรวจจึงให้กลับไปคุยกันก่อนแต่พระแพงไม่ยอมจึงให้ชวินฟ้องเรื่องละเมิดลิขสิทธิ์กับพิมพ์ดาวจึงบอกว่าถ้าเธอฟ้องพิมพ์ดาวก็จะฟ้องเรื่องที่เธอเป็นเมียน้อยทำให้พระแพงโกรธมากระหว่างนั้นวายุก็เข้ามาและอนุญาตให้พิมพ์ดาวใช้เพลงได้แต่ยังไงชวินกับพระแพงก็ไม่ยอมและยืนกรานว่าถ้าพิมพ์ดาวเอาเพลงไปร้องอีกเขาจะแจ้งความทันทีจากเหตุการณ์นี้ทำให้พิมพ์ดาวคิดว่าเธอจะฟ้องหย่ากับชวินแต่วายุขอไว้และบอกว่าเขาจะไปลองคุยกับแม่ครูให้ที่วงอีสานนครศิลป์ทุกคนต่างว่าชวินที่ใจร้ายใจดำกับพิมพ์ดาวจากที่ฟังทุกคนพูดกันไอดินจึงถามว่าจะเป็นไปได้ไหมว่าก่อนพิมพ์ดาวแต่งงานพิมพ์ใจอาจเคยคบกับชวินแต่พิมพ์ดาวกลับมาซะก่อนทุกคนจึงมาให้กำลังใจพิมพ์ดาวเมื่อชวินกับพระแพงกลับมาที่บ้านชวินก็จะกลับบ้านแต่พระแพงก็อ้างว่าที่เขาโมโหเพราะหึงพิมพ์ดาวแล้วให้เขาเลิกหงอกับวายุได้แล้วเพราะตอนนี้เขาเป็นหัวหน้าวงแล้วพระแพงจึงบอกว่าคนของเธอพร้อมทำงานมากชวินจึงมอบอำนาจให้พระแพงจัดการได้เต็มที่วันต่อมาพระแพงแก้ไขตารางงานทั้งหมดและลดงานให้แอนนาร้องเพลงน้อยลงทำให้แอนนาโมโหมากมิกกี้และบิวจิตใช้คำนางมาช่วยถือของระหว่างนั้นก็เจอกับคำล่าและเจเทืองมิกกี้และบิวจิตจึงเข้าไปหาเรื่องจนตบตีกันคำนางพยายามห้ามแต่ก็ไม่มีใครฟังระหว่างที่ทุกคนกำลังตบตีกันทำให้เราเสื้อผ้าล้มใส่คำนางแต่ไอดินก็มาช่วยเอาไว้ได้ทันตอนที่14พิมพ์ดาวเข้ามาช่วยห้ามทุกคนจึงแยกย้ายกันไประหว่างที่พิมพ์ดาวจะกราบคำนางก็เข้ามาขอโทษและยืนยันว่าเธอไม่รู้เรื่องด้วยและบอกว่าพิมพ์ดาวคือแรงบันดาลใจของเธอพิมพ์ดาวจึงให้กำลังใจคำนางก่อนไอดินจะกราบก็มาให้กำลังใจคำนางเช่นกันพิมพ์ดาวตกลงใจว่าจะลุกขึ้นสู้แม้จะมีคนด่าว่าเธอเนรคุณก็ตามพิมพ์ดาวจึงตัดสินใจไลฟ์สดเพื่ออธิบายทุกอย่างให้แฟนคลับฟังและขอความเห็นใจจากทุกคนเมื่อพ่อครูเห็นพิมพ์ดาวไลฟ์สดก็ต่อว่าพิมพ์ดาวว่าเนรคุณวายุก็เข้ามาและต่อว่าชวินที่เบิกเงินไป1 ล้านบาทแล้วไม่บอกชวินก็บอกว่าเขาเอาเงินไปลงทุนทำเครื่องสำอางมาต่อยอดขายให้กับแฟนคลับเพื่อให้วงมีกำไรมากขึ้นพ่อครูก็เข้าข้างชวินทำให้วายุโกรธมาก
แม่ครูมาแอบร้องไห้เพราะเป็นห่วงวงพอตั้งแต่ชวินเอาพระแพงเข้ามาก็มีแต่เรื่องวุ่นวายวายุจึงเข้ามาปลอบแม่ครูและสัญญาว่าเขาจะดูแลวงให้ดีที่สุดคำนางอุงอิงและป๊อตกำลังซ้อมร้องเพลงมิกกี้และบิวจิตก็เข้ามาต่อว่าร้องไม่ดีมิกกี้ได้รับอำนาจในการดูแลการแสดงของวงจึงต้องการให้มันออกมาสนุกเลยให้บิวจิตมาโชว์ให้ดูบิวจิตจึงแกล้งชนอุงอิงจนเธอขาแพลงคำนาจึงบอกว่าบิวจิตตั้งใจแกล้งอุงอิงแน่นอนพระแพงก็เข้ามาบอกว่าพวกนักร้องน้องใหม่ให้พักงานไปก่อนเธอจะขายคนที่ดังก่อนป้องจึงแย้งว่าจะทำอะไรควรปรึกษาวายุก่อนแต่พระแพงก็ไม่ฟังแล้วมิกกี้ก็สั่งให้อุงอิงมาดูแลบิวจิตแทนการร้องเพลงวายุและแอนนาที่แอบฟังอยู่ได้ยินทั้งหมดทำให้นาโกรธมากวายุจึงมาอธิบายให้แอนนาฟังว่าที่เขายังนิ่งอยู่เพราะต้องการหาหลักฐานมามัดตัวพระแพงให้ได้ซะก่อนที่จะเปิดหน้าชนแอนนาจึงบอกว่าเธอจะช่วยหาหลักฐานด้วยและเมื่อจบงานนี้เขาต้องคืนสัญญาให้กับเธอวายุจึงตอบตกลงแอนนาพาวายุมาที่บริษัทของทัศน์และแกล้งบอกพนักงานว่าจะทำเครื่องสำอางจึงแนะนำและเล่าว่าพระแพงเป็นหุ้นส่วนกับทัศน์เมื่อไปคุยโทรศัพท์วายุกับแอนนาก็ช่วยกันหาหลักฐานเพื่อเอาผิดพระแพงเรื่องฟอกเงินและบังเอิญเจอเงินมากมายตัดก็มาพอดีวายุกับแอนนาจึงต้องซ่อนตัวแต่ก็มาตามหาวายุและแอนนาทำให้ทัดรู้ว่าวายุและแอนนามาที่บริษัทเมื่อจวนตัววายุกับแอนนาก็ออกมาจากที่ซ่อนแล้วบอกทัศน์ว่าจะมาขอคำปรึกษาเรื่องธุรกิจเครื่องสำอางทัศน์จึงให้ช่วยแนะนำวายุและแอนนาจากนั้นทัศน์ก็สั่งลูกน้องให้ไปสั่งสอนวายุและแอนนาลูกน้องทัศน์จึงมายิงขู่แอนนาและวายุแล้วทัศน์ก็ส่งข้อความเสียงมาเตือนแอนนาจึงจำเสียงได้ว่าเป็นเสียงเดียวกับคนที่มาขู่เธอตอนรถชนและแอนนาก็มั่นใจว่าเป็นเสียงของทัศน์แน่นอนแอนนาและวายุจึงจะกระชากหน้ากากของทั้งสองก่อนที่พวกนั้นจะหุบวงไปที่วงอีสานนครศรีทุกคนดีใจและมีความสุขมากที่ไลฟ์สดครั้งแรกประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากพีราชากับพิมพ์ดาวก็ดีใจพีราชาจึงให้กำลังใจพิมพ์ดาวเรื่องที่เธอจะเข้าไปหาพ่อครูแม่ครูพรุ่งนี้เพื่อขอความเห็นใจถ้าคุยกันไม่ลงตัวเธอก็จะฟ้องหย่าไอดินมาให้กำลังใจพิมพ์ดาวและถามข้อมูลเกี่ยวกับพ่อของเขากับพิมพ์ดาวเมื่อไอดินไปแล้วพิมพ์ดาวก็นึกถึงตอนที่เธอเห็นรูปคู่พ่อแม่ของไอดินที่ถูกไฟไหม้วันต่อมาพิมพ์ดาวคำล่าและไอดินก็มาพบพ่อครูและแม่ครูที่บ้านของชวินป้องเห็นจึงเข้ามาให้กำลังใจตอนที่15พิมพ์ดาวมากราบขอขมาพ่อครูแล้วบอกว่าเธอไม่เคยคิดที่จะแข่งอะไรกับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลยแต่พ่อครูไม่รับวายุห้ามยังไงพ่อครูก็ไม่ฟังป้องเห็นว่าท่าไม่ดีจึงรีบไปตามแม่ครูมาระหว่างนั้นชวินก็มาโวยวายใส่พิมพ์ดาวและยังยืนยันว่าจะฟ้องถ้าพิมพ์ดาวเอาชื่อและเพลงไปใช้เมื่อแม่ครูมาก็อนุญาตให้พิมพ์ดาวใช้ชื่อและเพลงของเธอได้ถ้าใครมีปัญหาจะฟ้องก็ให้มาฟ้องกับเธอได้เลยทำให้พระแพงโกรธมากขณะที่พิมพ์ดาวกำลังจะกลับชวินก็เข้ามาขอคุยด้วยแล้วโวยวายใส่พิมพ์ดาวไอดินจึงเข้ามาห้ามชวินจะเข้ามาต่อยไอดินเมื่อเขาเห็นสร้อยที่ไอดินใส่ก็จำได้ว่าเป็นเส้นเดียวกับที่เขาเคยให้กับพิมพ์ใจแต่พระแพงก็เข้ามายุชวินพิมพ์ดาวจึงเอาหมายสารที่ฟ้องชู้มาให้พระแพงและชวินดูทำให้ทั้งสองโกรธมากคืนนั้นแอนนามาหาพระแพงที่บ้านบอกให้พระแพงหยุดตามหาเรื่องพิมพ์ดาวและเลิกทำเสน่ห์ใส่ชวินได้แล้วและแอนนาก็เอาหุ่นที่พระแพงทำเสน่ห์ที่แอนนาเจอตอนไปค้นห้องกับวายุมาให้พระแพงดูจากนั้นแอนนาก็เผาหุ่นตัวนั้นทำให้วิญญาณที่ควบคุมชวินออกจากร่างของชวินเมื่อแอนนากลับไปแล้วพระแพงก็โทรไปเล่าให้ทัดฟังและโกรธแอนนามากที่รู้เรื่องมากเกินไปพระแพงจึงสั่งให้ทัดไปจัดการพิมพ์ดาวและวงอีสานนครศรีคืนนั้นทัดจึงสั่งคนไปวางเพลิงที่วงอีสานนครศรี
แต่ระหว่างที่กำลังจะเผาไอดินก็ไม่เห็นเข้าจึงเข้าไปห้ามแต่ไอดินก็สู้ไม่ไหวจนพวกนั้นวางเพลิงได้สำเร็จส่วนไอดินก็สลบไปแล้วคำล่าก็รีบโทรบอกพิมพ์ดาวและพีราชาทั้งสองจึงรีบกลับมาที่วงเมื่อไอดินฟื้นก็รีบไปเอารูปถ่ายของพ่อและแม่ของเขาแต่ไม้ก็หล่นใส่ไอดินจนสลบไปเมื่อพีราชาและพิมพ์ดาวมาถึงแล้วรู้ว่าไอดินติดอยู่ข้างในพีราชาจึงเข้าไปช่วยไอดินมาได้สำเร็จเช้าวันต่อมาป้องก็รีบมาแจ้งข่าวกับวายุเรื่องที่วงของพิมพ์ดาวไฟไหม้พระแพงก็บอกพ่อครูว่าเธอจะช่วยหาสปอนเซอร์มาใหม่ถ้ารวมกับของเก่าก็ประมาณ10 ล้านแม่ครูจึงแนะนำให้เอาเงินไปหย่าให้กับพิมพ์ดาวเพราะเธอกำลังเดือดร้อนแต่พระแพงเติมของเพิ่มทำให้ชวินเชื่อแต่พระแพงเท่านั้นวายุจึงไปหาพิมพ์ดาวแอนนารีบมาเพื่อขอไปด้วยเพราะเธอก็เป็นห่วงพิมพ์ดาวเหมือนกันพิมพ์ดาวมาเฝ้าไอดินที่โรงพยาบาลระหว่างนั้นพิมพ์ใจก็โทรมาหาไอดินพิมพ์ดาวจึงช่วยรับสายแทนพิมพ์ดาวพยายามถามถึงพ่อของไอดินแต่พิมพ์ใจก็ไม่ยอมบอกและฝากฝังไอดินไว้กับพิมพ์ดาวพีราชาพาทุกคนในวงมาอยู่ที่ศาลาวัดไปก่อนแล้วค่อยหาทางขยับขยายอีกทีตอนที่16วายุเอาข้าวกล่องมาเยี่ยมคนในวงด้วยความโมโหพีราชาจึงต่อว่าวายุแต่วายุก็ยืนยันว่าเขาไม่รู้เห็นกับเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดระหว่างนั้นพิมพ์ดาวก็พาไอดินกลับมาจากโรงพยาบาลพอดีวายุจึงเสนอให้เอาชุดในวงสาวน้อยมาใช้ก่อนแต่พิมพ์ดาวไม่รับเพราะกลัวว่าจะมีปัญหาอีกและทุกคนก็เห็นพ้องต้องกันว่าทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเพราะชวินและพระแพงแน่นอนหลังจากวายุและแอนนากลับไปแล้วทุกคนในวงอีสานนครศรีก็ไม่ย่อท้อยังคงเดินหน้าทำวงหมอลำต่อคืนนั้นที่ผับของพีราชามีคนส่งระเบิดปลอมมาข่มขู่ทำให้ลูกค้าแตกตื่นและพากันกลับกันหมดพีราชาจึงฝากให้ไอดินพาพิมพ์ดาวกลับไปก่อนระหว่างที่พิมพ์ดาวกำลังจะกลับพระแพงทันและมิกกี้ก็เข้ามาหัวล้อเยาะพวกพิมพ์ดาวและพระแพงก็ต่อรองให้พิมพ์ดาวหย่ากับชวินแลกกับเงิน1 ล้านบาทจะได้ไม่ต้องขึ้นโรงขึ้นศาลกันแต่พิมพ์ดาวไม่ยอมพระแพงจะเข้ามาทำร้ายพิมพ์ดาวแต่ไอดินก็มาขวางไว้ทำให้พระแพงโมโหมากจึงขู่พิมพ์ดาวแล้วกลับไปเฮียเจ้าของผับเรียกพีราชาไปต่อว่าและเสนอทางเลือกให้เขาเลิกทำวงหรือถ้าไม่เลิกทำก็ถอนหุ้นออกจากบาร์ไปทำให้พีราชาหนักใจมากระหว่างที่ป๊อตคำนางและอุงอิงกำลังฝึกร้องเพลงมิกกี้และบิลจิตก็มานินทาต่อว่าพิมพ์ดาวคำนางทนไม่ไหวจึงด่าทั้งสองจึงเกิดการทะเลาะกันถึงขนาดที่บิลจิตตบตีอุงอิงอย่างหนักแอนนาและป้องจึงเข้ามาห้ามจากนั้นอุงอิงก็ตัดสินใจเก็บเสื้อผ้าออกจากวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงป๊อตจึงไปตามคำนางมาช่วยห้ามอุงอิงแต่อุงอิงจะไม่ยอมทนอีกต่อไปแล้วจึงชวนคำนางไปด้วยแต่คำนางไปไม่ได้เพราะติดตรงที่พ่อของเธออุงอิงจึงบอกว่าถ้าเธอไปได้ดีแล้วจะมาชวนคำนางไปอยู่ด้วยป๊อตกับคำนางจึงไปส่งอุงอิงแอนนากับป้องเอาเรื่องทั้งหมดมาเล่าให้วายุฟังทำให้วายุโกรธมากและสัญญาว่าจะหาหลักฐานมาจัดการกับพวกพระแพงให้ได้วายุกับแอนนาเรียกคำนางกับป๊อตมาพบแอนนาจึงเล่าทุกอย่างให้คำนางและป๊อตฟังทั้งสองจึงตกลงว่าจะช่วยหาหลักฐานมาจัดการพระแพงให้ได้แล้วป้องก็ขับรถพาคำนางและป๊อตมาที่ตำหนักพ่อปู่เคนเพื่อหาหลักฐานโดยติดกล้องไว้ที่ทั้งสองเมื่อคำนางและป๊อตขึ้นมาบนตำหนักพระแพงกับทัดก็มาหาพ่อปู่และบอกให้ลูกน้องในตำหนักบอกพ่อปู่ว่าเธอจะรออยู่ข้างล่างเมื่อทั้งสองลงไปคำนางก็รีบตามไปไม่นานพ่อปู่ก็ตามลงมาคำนางจึงแอบถ่ายไว้ทั้งหมดพระแพงมาบอกให้พ่อปู่จัดการพิมพ์ดาวและวงให้ตกเป็นของเธอเร็วๆระหว่างนั้นคำนางชนของล้มจนทั้งสามรู้ตัวแต่คำนางก็หนีออกมาได้สำเร็จทำให้พระแพงโกรธคำนางมากและสงสัยว่าคำนางต้องการอะไรกันแน่เมื่อคำนางปอนและป้องกลับมาที่วงก็เอากล้องมาเปิดให้วายุและแอนนาดูระหว่างนั้นแม่ครูเข้ามาวายุจึงถามว่าผู้ชายในรูปคือใคร
แม่ครูจึงบอกว่าเขาคือคมกฤตเพื่อนของพ่อครู แม่ครูเล่าว่าคมกฤตเป็นเพื่อนของพ่อครูแล้วร่วมหุ้นเปิดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงแต่หลังๆมาไม่มีงานคมกฤตจึงเอาที่ไปจำนองแล้วเอาเงินมาช่วยวงแต่ทุกอย่างก็ยังไม่ดีขึ้นคมกฤตจึงขอถอนหุ้นและอยากได้เงินคืนพ่อครูกับแม่ครูก็ไม่มีเงินหมุนและบอกให้รอจนกว่าวงจะมีงานคมกฤตก็ไม่ยอมสุดท้ายคมกฤตก็ยิงตัวตายตอนที่17วงอีสานนครศรีกำลังตั้งเวทีหมอลำที่วัดพระแพงกับทัศน์ก็รีบมาบอกให้พ่อปู่เคนช่วยจัดการทำของใส่พิมพ์ดาวทำให้พิมพ์ดาวเจ็บหน้าอกจนร้องเพลงต่อไม่ได้แววจึงร้องเพลงต่อให้พีรชาจึงพาพิมพ์ดาวมาพักแต่อาการพิมพ์ดาวกับแย่ลงวายุกับแอนนามาพอดีจึงพากันตกใจระหว่างนั้นพาท่านผ่านมาจึงช่วยเสกสายสิญจน์คล้องคอพิมพ์ดาวจึงอ้วกออกมาเป็นตะปูกับเส้นผมจากนั้นทุกคนก็พาพิมพ์ดาวมาที่โรงพยาบาลวายุและแอนนาจึงขึ้นไปร้องเพลงแก้ขัดไปก่อนชวินกำลังไลฟ์ของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่พระแพงก็เข้ามาโวยวายและไม่พอใจที่วายุและแอนนาไปขึ้นคอนเสิร์ตให้วงของพิมพ์ดาวจากนั้นพระแพงก็ขอให้ชวินอยู่ต่อกับเธอโดยพระแพงได้ไปทำของเพิ่มเพื่อให้ชวินรักและหลงเธอคนเดียววันต่อมาแอนนาก็มาตำส้มตำให้ทุกคนกินวายุก็มาตามให้แอนนากลับไอดินเลยเดินมาส่งทั้งสองที่รถและกล่าวขอบคุณแทนทุกคนในวงที่ทั้งสองมาช่วยพีรชามาเฝ้าพิมพ์ดาวที่โรงพยาบาลเมื่อพิมพ์ดาวฟื้นก็กล่าวขอบคุณพีรชาที่ช่วยเหลือเธอระหว่างนั้นไอดินและคำลาก็มาไอดินบอกว่าหลวงพ่อเรียกเขาไปพบและบอกว่าพิมพ์ดาวถูกทำของใส่และมีของสำคัญที่พวกเขาอาจจะไปทำของใส่จนอาจทำให้พิมพ์ดาวตายได้ของสิ่งนั้นก็คือมงกุฎราชินีหมอลำดอกหญ้าพิมพ์ดาวบอกว่าตอนที่ขนของออกมาก็ลืมมงกุฎนี้เอาไว้พิมพ์ดาวจึงตั้งใจจะไปเอามงกุฎคืนมาเมื่อวายุกลับมาที่บ้านก็มาทะเลาะกับชวินเรื่องที่พระแพงทำของใส่พิมพ์ดาวพ่อครูกับแม่ครูจึงเข้ามาห้ามไว้วายุจึงเล่าให้พ่อครูแม่ครูฟังว่าพิมพ์ดาวถูกทำของใส่และคนที่ทำก็คือพระแพงแต่ชวินไม่เชื่อและโมโหออกไปแม่ครูมาค้นรูปถ่ายจนเจอรูปถ่ายลูกสาวของคมกฤตเธอจึงแน่ใจว่าเด็กคนนั้นต้องเป็นพระแพงแน่ๆแอนนามาทำงานมิกกี้กับบิวจิตก็มาพูดเหน็บแนมแอนนาว่าเธอเป็นดาวที่กำลังจะตกแอนนาจึงเอาคลิปมาให้ดูว่ากระแสจิ้นของเธอกับวายุคนดูเป็นแสนทำให้มิกกี้และบิวจิตโกรธแอนนามากพระแพงมาต่อว่าแอนนาที่ไปขึ้นร้องเพลงที่วงของพิมพ์ดาวแต่ป้องก็มาขัดซะก่อนป้องมาบอกพระแพงว่าแม่ครูสั่งให้เธอไปกินข้าวเที่ยงด้วยแบบส่วนตัวพระแพงจึงตอบตกลงพีรชามาเยี่ยมพิมพ์ดาวที่โรงพยาบาลก็ไม่พบพิมพ์ดาวแล้วพิมพ์ดาวส่งข้อความมาแจ้งว่าเธอจะไปเอามงกุฎดอกหญ้าที่บ้านของชวินเพราะกลัวว่าจะถูกทำพิธีสาปแช่งป้องส่งคนไปสืบแล้วมาบอกวายุกับแอนนาว่าคนแถวบ้านเก่าของพระแพงบอกว่าบ้านนี้ไม่มีลูกแต่วันดีคืนดีบ้านหลังนี้ก็มีเด็กมาอยู่แล้วบอกว่าเป็นลูกบุญธรรมแต่เด็กคนนั้นชื่อว่าน้ำฝนแอนนาจึงยืนยันว่าเธอเคยได้ยินพระแพงแทนตัวเองว่าน้ำฝนตอนคุยโทรศัพท์ระหว่างนั้นพีรชาก็โทรมาบอกวายุว่าพิมพ์ดาวกลับไปเอามงกุฎราชินีดอกหญ้าที่บ้านชวินและป้องก็บอกว่าแม่ครูนัดพระแพงกินข้าวทุกคนจึงรีบพากันกลับบ้านเพราะกลัวว่าจะเกิดเรื่องตอนที่18พระแพงมากินข้าวกับแม่ครูตักผัดกุ้งใส่ถั่วปากอ้าให้พระแพงเข้าใจว่าเป็นผัดสตอจึงกินแต่พอรู้ว่าเป็นถั่วปากอ้าก็รีบไปคายทิ้งเพราะเธอแพ้แม่ครูจึงดูได้ทันทีว่าพระแพงคือน้ำฝนลูกสาวของคมกฤตระหว่างนั้นพิมพ์ดาวก็มาถึงพอดีเธอจึงแอบเข้าไปเอามงกุฎกับคำล่าและให้ไอดินเฝ้าไว้เผื่อชวินมาจะได้โทรบอกเธอพิมพ์ดาวเห็นพระแพงคุยกับแม่ครูจึงแอบฟังแล้วให้คำล่าไปเอามงกุฎในตู้ในห้องพระสุดท้ายพระแพงก็ยอมรับว่าเธอคือน้ำฝนแม่ครูจึงไล่พระแพงไปเพราะเป็นห่วงลูกชายและวง
พระแพงจึงผลักแม่ครูพิมพ์ดาวก็เข้ามาช่วยไว้พระแพงจึงเอามีดจะแทงพิมพ์ดาวพระแพงกับพิมพ์ดาวจึงต่อสู้กันแม่ครูก็เข้าไปห้ามและพัดตกบันไดไปพ่อครูและชวินก็เข้ามาพอดีพระแพงจึงใส่ไฟว่าพิมพ์ดาวผลักแม่ครูตกบันไดสุดท้ายแม่ครูก็ตายชวินและพระแพงจึงบอกให้ตำรวจจับพิมพ์ดาวข้อหาฆ่าแม่ครูป้องกำลังดูว่าใครทำร้ายแม่ครูในห้องวงจรปิดแต่พระแพงก็สั่งให้มิกกี้มาทำลายหลักฐานเมื่อมิกกี้เข้ามาเห็นป้องก็ใช้ไม้ตีจนสลบและเอาข้อมูลเซฟใส่แฟลชไดรฟ์แล้วทำลายคอมทิ้งเมื่อตำรวจเข้ามาเก็บหลักฐานจากกล้องวงจรปิดก็พบว่าป้องถูกทำร้ายจนสลบไปจึงดูได้ทันทีว่าคนร้ายมาทำลายหลักฐานแล้วที่โรงพักตำรวจกำลังสอบปากคำเมื่อมิกกี้มาก็เอาหลักฐานจากกล้องวงจรปิดมาให้พระแพงเมื่อพิมพ์ดาวสอบปากคำเสร็จพีราชาขอประกันตัวแต่ชวินคัดค้านการประกันตัวทำให้พิมพ์ต้องเข้าคุกพีราชาคำล่าและไอดินจึงมาให้กำลังใจพิมพ์ดาวพีราชามาบอกกับทุกคนในวงว่าต้องหาหลักฐานไปช่วยพิมพ์ดาวภายใน48ชั่วโมงทุกคนจึงพร้อมใจที่จะช่วยพิมพ์ดาวไอดินมาบอกกับพีราชาว่าเขาเห็นกับตาว่าพระแพงเป็นคนผลักแม่ครูและไม่ใช่แค่เขาคนเดียวที่เห็นแต่คำนางก็เห็นเหมือนกันพีราชาจึงฝากให้ไอดินไปตามหาคำนางมาเป็นพยานให้ได้ระหว่างที่วายุมารอรับศพแม่ก็นึกขึ้นได้ว่าสัญญาณกล้องวงจรปิดลิงก์กับมือถือจึงเปิดดูปรากฏว่าเหมือนมีอะไรบังตาทำให้ภาพหายเฉพาะตอนที่เกิดเหตุทำให้วายุแอนนาและป้องโกรธมากส่วนพระแพงก็เอาแฟลชไดรฟ์มาเปิดดูแล้วก็เห็นเหมือนกับคลิปของวายุพระแพงจึงดีใจที่หงส์พายของพ่อปู่เคนช่วยเธอไว้ได้ทันแล้วพระแพงก็เห็นคำนางในกล้องจึงคิดว่าคำนางต้องรู้เห็นแน่ๆจึงสั่งให้มิกกี้ไปถามกับคำนางตอนที่19คำนางรีบมาเก็บเสื้อผ้าเมื่อปอนมาตามคำนางจึงเล่าให้ปอดฟังระหว่างนั้นมิกกี้ก็มาตามคำนางพอดีปอดจึงช่วยถ่วงเวลาให้คำนางหนีออกมาระหว่างที่คำนางจะหมดหนทางไอดินก็ขับรถผ่านมาแล้วพาคำนางออกมาไอดินพาคำนางมากินก๋วยเตี๋ยวแล้วขอร้องให้คำนางช่วยเป็นพยานแต่คำนางกลัวจะเดือดร้อนจึงปฏิเสธพ่อครูเสียใจมากวายุจึงเข้ามาปลอบแต่พ่อครูก็ปักใจว่าพิมพ์ดาวเป็นคนทำร้ายแม่ครูวายุพยายามพูดแต่พ่อครูก็ไม่เชื่อพ่อครูขอโทษวายุที่เคยด่าว่าเขาทำให้โกดังถูกไฟไหม้วายุจึงบอกว่าเขาก็ผิดจริงๆแต่พอรู้ว่าพ่อครูไม่โกรธแล้วเขาก็สบายใจพระแพงมาบีบน้ำตาขอความเห็นใจจากแอนนาแต่ยังไงแอนนาก็ไม่เชื่อไอดินมาส่งคำนางที่บ้านพ่อคำนางก็เอาปืนมาจะยิงไอดินพอคิดว่าไอดินเป็นแฟนคำนางแต่คำนางก็อธิบายจนพ่อเข้าใจพีราชามาเยี่ยมพิมพ์ดาวและมาให้กำลังใจเธอแล้วบอกว่าเขาและไอดินจะรีบหาหลักฐานมาช่วยพิมพ์ดาวให้ได้พีราชามาขอความช่วยเหลือจากวายุเพื่อขอหลักฐานจากกล้องวงจรปิดวายุบอกว่าเขาเช็คแล้วแต่ภาพหายไปพีราชาจึงบอกว่ามีคำนางที่เห็นเหตุการณ์ด้วยพระแพงโทรไปบอกให้ชาร์ตไปจัดการคำนางที่บ้านเพราะคำนางเห็นเหตุการณ์ที่แม่ครูตกบันไดด้วยชาร์ตจึงรับปากว่าจะไปจัดการคำนางให้วายุมาเยี่ยมพิมพ์ดาวที่โรงพักและบอกว่าเขาเชื่อพิมพ์ดาวว่าเธอไม่ได้ฆ่าแม่ครูแน่นอนพิมพ์ดาวจึงขอไปกราบศพแม่ครูวายุจึงบอกว่าเขาจะพยายามหาหลักฐานมาช่วยพิมพ์ดาวให้พ้นผิดให้ได้เมื่อวายุกำลังจะกราบก็เจอแอนนาวายุจึงชวนแอนนาไปบ้านคำนางเพื่อเอาตัวเธอมาก่อนพวกพระแพงให้ได้ส่วนไอดินก็พยายามขอร้องให้คำนางไปเป็นพยานให้สุดท้ายคำนางก็ยอมแต่พ่อของคำนางก็ไม่ยอมเพราะห่วงความปลอดภัยของเธอระหว่างนั้นพวกทัดก็มาเอาตัวคำนางเลยให้แฟลชไดรฟ์ข้อมูลของเหตุการณ์กับไอดินแล้วให้ไอดินรีบเอาข้อมูลไปให้ตำรวจไอดินจึงรีบขับรถออกมาทัดจึงให้ลูกน้องขับตามมาสุดท้ายพวกทัดก็เอาแฟลชไดรฟ์หลักฐานไปจนได้เมื่อพวกทัดไปแล้วพวกวายุก็มาช่วยไอดิน
ไอดินจึงบอกว่ามีคนเอาหลักฐานไปแล้ว พวกวายุจึงไปหาคำนางเผื่อคำนางยังมีหลักฐานอยู่คำนางบอกว่าพวกนั้นเอามือถือของเธอไปแล้วเช่นกันแอนนาจึงขอให้คำนางไปเป็นพยานแต่คำนางเป็นห่วงพ่อกลัวว่าจะเดือดร้อนอีกแต่ระหว่างที่พวกวายุกำลังจะกลับคำนางก็บอกว่าเธอได้ส่งคลิปให้ป๊อตไว้ป๊อตน่าจะยังมีคลิปอยู่ตอนที่10พวกวายุขับรถไปหาป๊อตที่ศรีสะเกษที่โรงพักพิมพ์ใจมาเยี่ยมพิมพ์ดาวพิมพ์ใจมาสารภาพว่าไอดินเป็นลูกของชวินนี่เป็นเหตุผลที่ทำให้เธอไม่กล้าสู้หน้าพิมพ์ดาวอีกแต่พิมพ์ดาวก็ไม่ได้โกรธเพราะเรื่องมันผ่านมานานมากแล้วแต่เธอก็ดีใจที่ได้เพื่อนสนิทของเธอคืนมาแล้วพิมพ์ใจก็ขอร้องพิมพ์ดาวว่าไม่ให้บอกไอดินว่าเขาเป็นลูกของชวินระหว่างนั้นไอดินก็แอบได้ยินทั้งหมดแต่แกล้งทำเป็นไม่รู้และเข้ามาหาแม่และพิมพ์ดาวแล้วบอกว่าพวกนั้นได้หลักฐานไปทำให้เขาไม่มีหลักฐานมาช่วยพิมพ์ดาวตำรวจเข้ามาบอกว่าตอนนี้พิมพ์ดาวยังไม่ถูกแจ้งข้อหารอหลักฐานกับพยานเพิ่มเติมอยู่แต่ถ้าพรุ่งนี้ยังไม่มีหลักฐานอะไรเพิ่มจะต้องถูกส่งตัวไปฝากขังที่ศาลทำให้พิมพ์ดาวพิมพ์ใจและไอดินตกใจมากชวินกับพระแพงเข้ามาให้ปากคำเพิ่มเติมที่สถานีตำรวจชวินบังเอิญเจอพิมพ์ใจเขาจึงรีบตามพิมพ์ใจมาแต่ว่าไม่ทันไอดินก็เข้ามาขวางไว้ชวินจึงถามว่าไอดินเป็นอะไรกับพิมพ์ใจเขาจึงบอกว่าเป็นญาติชวินจึงถามถึงเรื่องสร้อยไอดินจึงบอกว่าพิมพ์ใจมาเผาทิ้งเขาเลยเก็บเอาไว้พระแพงมาตามชวินให้ไปให้ปากคำกับตำรวจชวินจึงรีบไปกับพระแพงพวกวายุไปที่บ้านของป๊อตที่ศรีสะเกษแต่ก็ไม่เจอป๊อตเพราะป๊อตยังไม่กลับมาที่บ้านและตอนนี้ป๊อตก็เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ไปแล้วจึงไม่มีใครติดต่อป๊อตได้แอนนาจึงให้กำลังใจวายุแล้วทั้งหมดก็พากันกลับพีราชาเอาหลักทรัพย์มาประกันตัวพิมพ์ดาวแต่ก็ไม่ทันแล้วชวินกับพระแพงก็เข้าไม่เยาะคำนางเห็นในไลฟ์ว่ากำลังจะส่งตัวพิมพ์ดาวไปฝากขังเธอจึงรีบมาที่สถานีตำรวจเพื่อช่วยพิมพ์ดาวคำนางเจอกับวายุและแอนนาจึงพากันไปหาตำรวจเพื่อเป็นพยานแต่เนื่องจากไม่มีหลักฐานจึงช่วยพิมพ์ดาวไม่ได้ตำรวจจึงพาพิมพ์ดาวขึ้นรถจะไปฝากขังที่ศาลก็มีคนชื่อบอยสิริชัยส่งคลิปหลักฐานมาให้พีราชาเพื่อช่วยพิมพ์ดาวพอดีพีราชาจึงเอาหลักฐานไปให้ตำรวจจึงปล่อยตัวพิมพ์ดาวทันทีแท้จริงแล้วป๊อตอยู่กับบอยสิริชัยวงหมอลำใจเกินร้อยแล้วฝากคลิปหลักฐานให้บอยช่วยออกหน้าให้เมื่อพิมพ์ดาวกลับมาที่วงอีสานนครศิลป์ทุกคนดีใจมากและทุกคนก็ร่วมใจที่จะทำให้วงอีสานนครศิลป์ประสบความสำเร็จให้ได้คืนนั้นไอดินโทรหาคำนางเพื่อขอบคุณที่เธอมาช่วยเป็นพยานให้กับพิมพ์ดาวจากนั้นไอดินก็จีบคำนางต่อที่งานศพของแม่ครูวายุให้กำลังใจพ่อครูและเตือนไม่ให้พ่อครูคิดมากจากนั้นวายุก็มาหาแอนนาที่เสิร์ฟน้ำอยู่แอนนาจึงให้กำลังใจวายุระหว่างนั้นพระแพงก็มาพร้อมกับชวินเข้าไปปลอบพ่อครูแต่ทุกคนในงานต่างนินทาถึงพระแพงทำให้เธอไม่พอใจ